อันนี้เรื่องมายาของความคิดเนี่ยเป็นปัญญาหัวหอกที่คุณจำเป็นต้องรู้เพราะมันจะช่วยสร้างทางลัดให้คุณเนี่ยเข้าใจเจอรี่ได้ดีขึ้นนะคะถ้าเราไม่พูดหัวข้อนี้นะคะไม่พยายามอธิบายเส้นนี้เนี่ยคุณจะสู้กับเจอรี่ได้ยากมากอ่ะโอเคมายานี่เราเข้าใจว่าเป็นของจริงไหมคะของไม่จริงนะคะใช่ไหมแต่มันไม่จริงยังไงอ่ะคุณลองฟังอีกครั้งนะคะปรากฏการณ์อะไรที่เราเรียกว่ามายาเนี่ยมันหมายถึงว่าถ้าปัจจัยมีนะคะปรากฏการณ์เกิดอย่างเช่นปรากฏการณ์เช่นปัจจัยของพระอาทิตย์นะคะพอสมควรปัจจัยของหยดน้ำในอากาศพอสมควรถ้ามี2ปัจจัยตรงนี้พร้อมปรากฏการณ์ที่เป็นรุ้งกินน้ำจะเกิดขึ้นและในขณะที่มันเกิดขึ้นมันมีอยู่จริงๆไหมต้องบอกว่าจริงนะคุณอย่ามาพูดภาษาบอกโอ้มันไม่จริงมันหลอกอะไรอย่างนี้ไม่คุณเห็นอยู่ตรงๆอ่ะว่ามันมีอยู่จริงๆมันมีแถบสีไล่ไปอ่ะใช่ไหมแต่มันไม่จริงตรงที่ว่าถ้าปัจจัยเปลี่ยนอย่างฉับพลันเปลี่ยนปรากฏการณ์ที่กี้นี้มีอยู่สวยสดงดงามมันก็จะหายไปแล้วหายไปอย่างเป็นปลิดทิ้งใช่ไหมตรงนี้คือความหมายของปรากฏการณ์ที่เป็นมายาปัจจัยมีปรากฏการณ์เกิดปัจจัยเปลี่ยนปรากฏการณ์หายไปแล้วก็หายไปอย่างเป็นปลิดทิ้งนะคะนี่คือความหมายเนี่ยนะของมายาอีกภาพหนึ่งนะคะปัจจัยมีอย่างเช่นลูกโป่งน้ำถ้าปัจจัยมีก็คือว่ามีน้ำสบู่แล้วก็มีคนเป่าลูกโป่งใช่ไหมนี่คือปัจจัยที่ทำให้เกิดลูกโป่งน้ำขึ้นมาเวลามันเกิดแล้วมันมีอยู่จริงๆไหมมีจริงๆเห็นไหมที่ไล่จับเนี่ยแต่พอปัจจัยเปลี่ยนคือน้ำเนี่ยนะมันก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็โผล่หายไปเห็นไหมเพราะปัจจัยเปลี่ยนนะมันก็หายไปแล้วหายไปอย่างต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหมคะตรงนี้คือความหมายของคำว่ามายาทีนี้เรามาดูนะคะเรามาดูว่าเจอรี่เนี่ยนะเป็นยังไงปัจจัยที่จะทำให้เจอรี่สร้างโลกมายาในหัวของเราคือปัจจัยอันแรกคืออวิชชาปัจจัยอันที่สองคือผัสสะมีผัสสะมีอวิชชาสามเอาตีให้มันแคบลงไปคือสติของเขาไม่ได้อยู่กับฐานโอเคนะคะหนึ่งมีผัสสะสองมีอวิชชาสามสติของเขาไม่ได้อยู่กับฐานที่จริงอวิชชามันก็ครอบแหละนะคะสติของเขาไม่ได้อยู่กับฐานเพราะผัสสะตรงนี้จึ๊กหนึ่งเจอรี่ข้างนอกวิ่งเข้ามาข้างในก็ใช่ไหมเจอรี่ข้างนอกวิ่งเข้ามาข้างในนะคะพอวิ่งเข้ามาข้างในปุ๊บไอ้เจ้าเจอรี่ตัวสังขารที่ฟังก์ชันของมันหน้าที่ของมันก็คือทั้งปั้นทั้งปรุงทั้งแต่งทั้งเสริมฟังก์ชันของมันก็คือเป็นมาสเตอร์เชฟหน้าที่โดยธรรมชาติของมันไม่ได้ดีมันไม่ได้เลวนะแต่มันหน้าที่ของมันโดยธรรมชาติเหมือนดินต้องแข็งน้ำต้องไหลไฟต้องร้อนลมต้องปลิวเจอรี่ตัวสัญญาจำอย่างเดียวเจอรี่ตัวสังขารปรุงอย่างเดียวเข้าใจไหมปรุงอย่างเดียวคือหน้าที่ของมันไม่ใช่ว่าเลวไม่ใช่ว่าดีแต่ไอ้ฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยพอมันมารวมกับเจ้าอวิชชามันมารวมกับเจ้าไม่ได้เอาสติอยู่กับฐานปุ๊บใช่ไหมมันก็ไปตามเรื่องของมันก็สามารถที่จะสร้างโลกมายาในหัวของเราเข้าใจไหมแล้วมายาเนี่ยพอภาพเนี่ยมายาเกิดขึ้นในหัวของเราตรงนี้เนี่ยมันจริงหรือเปล่าคะปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นน่ะใช่ไหมมันจริงใช่ไหมจริงจนไม่รู้จะจริงยังไงใช่ไหมถ้ายังไม่เข้าใจเรามาดูภาพนี้ต่อดูภาพนี้นะคะลูกสาวเราไปโรงเรียนธรรมดาแล้วนะโรงเรียนปิด4:30 5 โมงอย่างช้าที่สุด5:30ลูกต้องถึงบ้าน
เพราะทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้5 โมงลูกถึงบ้านหรือไม่งั้นอ่ะช้าที่สุด5 โมงครึ่งลูกต้องถึงบ้านแล้วแต่วันนี้ทุ่มหนึ่งแล้วลูกฉันไปไหนลูกฉันไปไหนทำไมลูกยังไม่มากลับบ้านสักทีภาษาของแม่คืออะไรคะมองไปที่ประตูในบ้านมีลูกไหมไม่มีก็คือภาษาที่ไม่เห็นลูกปัจจัยที่ 2คืออะไรคะสติไม่ได้อยู่กับฐานใช่ไหมสติของเขาว่าไม่ได้อยู่กับฐานเพราะสติไม่ได้อยู่กับฐานแล้วลูกก็ยังไม่ถึงบ้านมันทุ่มหนึ่งแล้วว่าในหัวเนี่ยเจอรี่เริ่มสร้างละสร้างภาพมายาแล้วตายแล้วลูกของฉันเนี่ยนะคงต้องถูกใครเนี่ยนะขโมยตัวไปเลยเขาต้องทำไม่ดีไม่ได้กับลูกฉันเสร็จแล้วเขาคงฆ่าลูกฉันทิ้งเนี่ยในขณะที่เขาคิดในหัวเนี่ยขณะนั้นเนี่ยมันจริงจนไม่รู้จะจริงยังไงใช่ไหมมันจริงมากเลยลูกเชื่อเลยว่าโอ้โหลูกฉันต้องตายแน่ได้ไม่อย่างนั้นมันยังไงอะไรต่ออะไรแต่ข้อเท็จจริงคืออะไรข้อเท็จจริงคือลูกกำลังติดอยู่บนรถเมล์ใช่ไหมเกิดอุบัติเหตุบนถนนจะบอกแม่ว่าแม่จ๋ารถมันติดมากเลยนะแต่แบตมันมาดันหมดซึ่งที่จริงเนี่ยไอ้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยเราก็น่าจะคิดได้แบตหมดแล้วมั้งเราถึงติดต่อกับลูกไม่ได้แต่พอติดต่อลูกไม่ได้เนี่ยโอ้โหเจอรี่มันยิ่งไปใหญ่เลยลูกฉันคงต้องถูกอย่างเงี้ยเนี่ยมาโทรหาก็ไม่ติดธรรมดาลูกก็ต้องบอกกับเราแล้วอะนะอะไรต่ออะไรแต่คนเป็นแม่เนาะใช่ไหมเจอรี่โอ้โหมโหฬารเลยซะแต่ข้อที่จริงคือในขณะที่แม่เนี่ยนะคิดเป็นตุกเป็นตาอะไรต่ออะไรจริงจนไม่รู้จะจริงไงข้อที่จริงคือลูกติดอยู่บนรถเมล์แล้วก็กระจึกอะไรต่ออะไรแต่ในที่สุดใช่ไหมก็เนี่ย5 นาทีสุดท้ายคนเป็นแม่จะตายแล้วพ่อเราต้องไปหาตำรวจแล้วให้เขาตามหาลูกเราไม่ได้แล้วฉันจะเป็นลมแล้วฉันจะตายแล้วจะตายแต่ลูกถึงปากซอยละลงจากรถเมล์ละเดินเข้ามาในบ้านเปิดประตูแม่จ๋าหนูถึงบ้านละแม่จ๋าโอ้โหอะไรเปลี่ยนคะปัจจัยเปลี่ยนใช่ไหมปัจจัยเปลี่ยนพอปัจจัยเปลี่ยนเนี่ยเห็นหน้าลูกปั๊บปัจจัยเปลี่ยนไอ้ภาพมายาที่กี้นี้จริงจนไม่รู้จะจริงไงมันยังไงหายไปแล้วหายไปอย่างเป็นปลิดทิ้งนี่คือความหมายของมายาเพราะฉะนั้นที่คุณจะต้องเข้าใจว่าเป็นเพราะเรามีเจอรี่ตัวสังขารตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะคะฟังก์ชันของมันโดยธรรมชาติธรรมดาแล้วมันมีหน้าที่ทั้งปรุงทั้งแต่งทั้งเสริมแต่พอฟังก์ชันตัวนี้ไปจับคู่กับอวิชชาแล้วมีสติไม่ได้อยู่กับฐานปุ๊บเนี่ยมันเลยสามารถสร้างโลกมายาในหัวของเราแล้วมันสร้างจนจริงจนไม่รู้จะจริงอย่างไรใช่ไหมนะคะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณเนี่ยนะกำลังติดอยู่ในครอบพวกนี้เห็นไหมคะติดอยู่ในครอบเหล่านี้เนี่ยนั่นแหละกำลังติดอยู่ในครอบที่เจอรี่กำลังสร้างโลกมายาให้กับคุณทั้งนั้นทุกสีเลยนะคะสร้างมายาตรงนี้ตรงไปตรงมา straight forward เข้าใจไหมคุณเข้าใจละแต่ไอ้ตัวนี้มันเริ่มไม่ตรงไปตรงมาแล้วเพราะมันอะไรมันอร่อยเข้าใจไหมนะแล้วยิ่งความรู้ทางโลกความรู้ทางธรรมเนี่ยคุณเห็นไหมพวกนี้ที่จริงแล้วอะไรก็ตามถ้าเป็นความคิดเป็นเจอรี่คุณฟันธงลงไปได้เลยว่ามายาทั้งสิ้นฉะนั้นคืนที่พระเจ้าท่านตรัสรู้เนี่ยคืนนั้นท่านหลุดออกหมดเลยนะคะหลุดจากเจอรี่ทุกสีท่านจึงรู้ว่านั่นแหละคืนนั้นคือท่านหายบ้าอย่างสิ้นเชิงเลยตรงนี้คือไม้บรรทัดเส้นตรงเลยตรงที่สุดที่ถูกต้องที่สุดถึงมารู้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะทุกคนมีลักษณะที่วิปลาสทั้งสิ้นฉะนั้นเรามาดูนะจากตรงนี้ในหัวของเราในจักรวาลข้างในเนี่ยมันก็เลยถูกแปลงออกมาเป็นโลกแห่งความเป็นจริงที่น่ากลัวมากที่มันน่ากลัวมากคุณรู้ไหมเกมการเงินตรงนี้ที่จริงแล้วนะคะเป็นเกมเล่นแบบเด็กๆแบบเด็กๆเลยล่ะนะเธอนะเรามาสมมุติกันดีกว่านะว่านี่ในกระดาษแผ่นนี้เนี่ยนะเราสามารถใช้เนี่ยนะซื้อของได้ใช่ไหมถ้าเป็นเนี่ย1 บาทเนี่ยเราก็ซื้อได้อย่างนี้ถ้าเราเขียนไว้10 บาทเราก็ซื้อได้มากแล้วเขียนไว้100 บาทเราก็ซื้อได้มากกว่านั้นเรามาเล่นเกมนี้แบบสนุก
นุกนะเกมสนุกตรงนี้มันถูกเล่นอย่างเป็นความจริงเพราะฉะนั้นก็เอามาพิมพ์เนี่ยพิมพ์แป๊กอะไรแต่อะไรเนี่ยออกมาอย่างนี้แล้วก็ยันด้วยแหละคำว่า fiat เนี่ย fiat หรือ fiat เนี่ย fiat fiat money เนี่ยหมายถึงเนี่ยแผ่นกระดาษที่เอากฎหมายเนี่ยนะมาฟาดลงไปเลยว่าแผ่นกระดาษอันนี้นะคะจะสามารถเอามาแลกเปลี่ยนสิ่งของได้ถูกกฎหมาย legal tender เข้าใจไหมคือโดยเอากฎหมายเนี่ยนะมายันลงไปโหยพอกฎหมายยันลงไปปุ๊บไอ้แผ่นกระดาษซึ่งมันเป็นแผ่นกระดาษที่คุณกินอิ่มท้องไม่ได้เราแค่เอามาเนี่ยเอามาทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นเข้าใจไหมแทนที่จะไปหอบบัวตัวหนึ่งที่จะมาแลกกับขนมปังแลกกับไอ้เก้าอี้ตัวหนึ่งเนี่ยนะเรามาพิมพ์แผ่นกระดาษเนี่ยให้มันเรียกว่าแลกเปลี่ยนสินค้าได้คล่องตัวขึ้นตรงนี้เป็นเรื่องสร้างสรรค์ในจุดเริ่มต้นจะได้ไม่ต้องมาบาร์เตอร์กันเข้าใจไหมแต่มาถึงตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วแผ่นกระดาษที่ถูกสมมุติขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นพระเจ้าในตัวมันเองที่มันสำคัญกว่าชีวิตมนุษย์แล้วคุณรู้ป่ะเพราะตรงนี้คือการสมมุติเนี่ยนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วเป็นเรื่องใหญ่ที่คุณจะต้องเข้าใจนะคะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเรากินอิ่มท้องไม่ได้คุณกินอิ่มท้องไม่ได้ไอ้พวกนี้เนี่ยมีไว้เพื่อเอามาทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเอามาแลกกับพวกนี้คุณอิ่มท้องเพราะทรัพยากรธรรมชาติไม่ใช่อิ่มท้องเพราะกินก้อนทองก้อนเงินก้อนเพชรไม่ได้อิ่มท้องเพราะกินแผ่นกระดาษแต่ตรงนี้กลายเป็นข้อเท็จจริงที่ลืมกันไปหมดแล้วเราลืมกันไปหมดแล้วแต่ละคนเข้าใจไหมตอนนี้เนี่ยวิถีชีวิตของเราเนี่ยไม่มีอะไรมากไปกว่าวิ่งหาแต่แผ่นกระดาษในภาพอันนั้นหายไปไหนนะคะวิ่งหาแต่แผ่นกระดาษแล้วจนทำให้เนี่ยนะเกิดวิถีชีวิตเนี่ยที่อย่างนี้เข้าใจไหมโลกนี้เนี่ยนะที่จริงแล้วธรรมชาติแฟร์กับมนุษย์เสมอมะละกอ1ต้นถามจริงๆคุณอยู่10คนเลยในครอบครัวคุณกินหมดไหมไอ้มะละกอที่เขาออกผลเนี่ยเดี๋ยวออกอ่ะคุณกินหมดไหม10คนในบ้านไม่หมดมะม่วง1ต้นก็กินโอ้โหเขาออกเนี่ยนะดูแลมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยได้ทรัพยากรอาหารมันเยอะแต่พอเงินเนี่ยนะออกมาแล้วโอ้โหโลกมันเปลี่ยนไปเลยแล้วเปลี่ยนอย่างน่ากลัวมากตอนนี้คนอดตายไม่ใช่เป็นเพราะไม่มีทรัพยากรอาหารเพียงพอแต่เป็นเพราะไม่มีแผ่นกระดาษไม่มีแผ่นกระดาษแล้วคุณรู้ไหมคนที่ตายเพราะไม่มีอาหารจะกินเนี่ยนะมันมากแค่ไหน4 วินะคะตึ๊ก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 4 วิตรงนี้ตายไปแล้วคนหนึ่งเพราะไม่มีอาหารกินอีก4 วิตายไปอีกคนหนึ่งเพราะไม่มีอาหารกินนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กละนี่เป็นเรื่องใหญ่มากและตรงนี้คือสัญลักษณ์ของนิกสัญญีเราดีๆนี่เองนะคะก่อนที่เราจะหมดวันนี้เนี่ยคนเนี่ยจะตายกันนับแสนนับล้านคนต่อวันนะคุณแต่ข่าวพวกนี้เขาไม่มาบอกคุณเขาไม่บอกคุณเขาใช่ไหมเขาเอาแต่ข่าวแล้วสวยๆงามๆเลยบอกคุณใช่ไหมหลายคนที่มีกินก็กินทิ้งกินขว้างกินเลียกินลาดเราไม่จำเป็นเลยนะที่จะต้องให้มนุษย์เนี่ยมาคุยอาหารในกองขยะเหม็นจะตายเข้าใจไหมไม่จำเป็นเลยภาพพวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องเกิดในโลกนี้แต่มันก็ได้เกิดขึ้นแล้วทันทีที่เนี่ยไอ้แผ่นกระดาษตรงนี้แหละถูกทำให้แลกเปลี่ยนสินค้าได้โดยถูกกฎหมายฉะนั้นหนังสือเล่มนี้นะคะสิ่งเดียวที่ดิฉันเนี่ยนะพยายามที่จะช่วยคุณเข้าใจก็คือเข้าใจเรื่องการหลอกลวงของระบบเงินตราของระบบเงินตราที่เขาปั้นเนี่ยนะขึ้นมาเนี่ยมันมีประวัติเนี่ยนะ300-400โอ้โหประวัติเนี่ยไกลมากเลยเข้าใจไหมโดยผ่านระบบธนาคารกลางเราคิดว่าธนาคารแห่งประเทศไทยของคนไทยทั้งชาติขององค์กรรัฐคุณไม่รู้ที่จริงระบบธนาคารกลางนั้นไม่ใช่ของรัฐไม่ใช่ของคนไทยเป็นของเอกชน
คนถือหุ้นเนี่ยพวกต่างชาติทั้งนั้นแล้วบทบาทของมัน